นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับของ WEEBASS เหมือนกันอันนี้คันเบ็ดยาว6 ฟุต 6คู่กับลอก CDR เบอร์ 100เผื่อใครอยากทำระยะตีไกลแล้วก็เป็นงานรวมๆนะครับลอกตัวเนี้ยกำลังเบรก14 ปอนด์มาพร้อมลูกปืน7 ตลับได้น็อปแต่งน็อปยาง EVA จับแล้วสบายมือมีหน่วงแม่เหล็กอยู่ด้านนี้สำหรับมือใหม่ก็สามารถตีได้ครับตีสบายกิ๊กเสียงอยู่ด้านล่างเผื่อเวลาบางทีเรากลางวันมันร้อนครับเราไม่ได้ตีเหยื่อปลอมแล้วเราก็สามารถตกปลาหน้าดินต่อได้โอเคคันเบ็ด WEEPRO ของค่าย WEEBASS ตัวใหม่ครับยาว6 ฟุต 6เผื่อใครต้องการตีไกลคันก็ปลายค่อนข้างเซนซิทีฟนะทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นแรงงัดก็ลองงัดกันดีกว่าว่ามันงัดแล้วเป็นโอเคลุยงานเขื่อนได้ครับงานปลาวังสบายไซส์ใหญ่ๆนี่ไม่ต้องกลัวเลยโอเคนะปลาสวายยังได้เลยคันนี้ครับโอเคคุ้มงบไม่เกิน 3,000 บาท